นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือชิปเปอร์ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮมชิปเปอร์นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบซุปเปอร์แตงนะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มีดอลลาร์ไซน์นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อโดเนทนะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการโดเนทนะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด Line Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่า ATS Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเราและผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับชิปเปอร์นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆส่วนตัวก็ได้นะครับไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละ35 บาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเราและชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี 2023 ปีนี้และก้าวต่อไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับพบกันอีกครั้งกับการ Reaction ครับผมวันนี้อยู่กับพี่แฮมนะครับกับซีรีส์เรื่องวันดีวิทยาครับวันดี Good Day EP ที่5นะครับผมEP ที่5แล้วเนาะก็เรื่องราวนะครับตอนนี้เขากำลังปลอมเล่นกันเป็น fake boyfriends กันอยู่นะครับผมก็คือการเป็นแฟนปลอมๆแต่แฟนปลอมเนี่ยมันจะต้องมี boundary หรือมีเส้นกั้นนะฮะแต่รู้สึกว่าตอนนี้เส้นกั้นมันค่อยๆหายไปเรื่อยๆเหมือนเขาค่อยๆก้าวข้ามเส้นกั้นไปนะครับผมทีนี้มันจะเป็นยังไงล่ะเมื่อแต่ละคนไม่มีเส้นกั้นอีกต่อไปแล้วเขาได้ก้าวข้ามผ่านเส้นนั้นมาแล้วความรู้สึกมันจะเปลี่ยนไปยังไงใจเขาจะอินกับตัวเขามากขึ้นไหมแล้ววันนี้เดี๋ยวตัวของยายคุณย่าแหละก็คือเดี๋ยวจะเข้ามาอยู่ในบ้านนะครับผมแล้วเดี๋ยวจะมาเจอกับคุณยอยักษ์ดูซิว่า EP นี้จะน่ารักขนาดไหนเดี๋ยวไปตามต่อกันใน EP ที่5เลยครับผมกับวันดีกู๊ดเดย์วันดีวิทยานะครับผมแต่ก่อนอื่นเลยขอบคุณก่อนนะฮะทางเจมทีวีที่อนุญาตทำเรีแอคชั่นได้นะครับไปเลยครับแล้วบอกว่ามีคนที่ชอบอยู่แล้วไงชื่อแต้มรักรุ่นน้องมหาลัยเราอะเราเคยลองจีบดูยังสงสัยคนนี้จะพิเศษจริงไม่งั้นก็คงไม่ให้สร้อยไปหรอกปะนี่คิดทำอะไรกันแน่เนี่ยเดินหน้าจีบไอ้แต้มเต็มตัวอย่างที่หมอบอกอะกูกำลังมีอาการคล้ายๆกับว่ากูหึงไอ้ยักษ์ว่ะไอ้ดีมึงสองคนชอบกันจริงๆแล้วมึงข้ามเส้นของคำว่าแฟนปลอมไปตั้งนานแล้วเว้ย Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you อธิษฐานสิลูกขอให้มีแต่วันดีๆสมชื่อนะลูกนะดีจังเลยนะครับที่เรามีวันพิเศษแบบนี้Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you วันนี้วันเกิดใครนะใช่วันเกิดน้องน้ำพุคนเก่งหรือเปล่าครับใช่ครับวันนี้วันเกิดน้ำพุคนเก่งเองครับเป่าเลยเย้
ยังไม่หมดแค่นี้นะครับ พี่ยอยาเขามีของขวัญมาให้ด้วยนะ นี่ครับแฮปปี้เบิร์ดเดย์นะครับน้ำพุ ขอบคุณครับพี่หมอวันดี ขอบคุณครับพี่ยอยักษ์อู้ น่ารักอะ โอ้โห แล้ววันนี้เป็นยังไงบ้างครับ ยังปวดเยอะๆแบบเมื่อวานอยู่หรือเปล่า ดีขึ้นมากเลยครับน้ำพุยังหายไวๆจะได้กลับไปเล่นกับเพื่อนที่โรงเรียนครับ งั้นเรามารวมพลังกันหน่อยดีไหมครับ ช่วยกันทำภารกิจส่งน้องน้ำพลูกลับไปโรงเรียนไวๆกัน เอาสิคะ มา รวมพลัง เย้ แต่เดี๋ยวก่อน คนจะกลับไปสู้เนี่ยเขาต้องตั้งการดยังไงครับมาไหนลองชกมาสิทำไมหมัดหนักจังเลยน้ำพุ เก่งมากครับ พี่ยอยักษ์ครับโตขึ้นน้ำพุอยากเป็นนักมวยเหมือนพี่ยอยักษ์จังครับ จริงเหรอครับ จริงครับ ไหนขอมาลองวัดความที่กันก่อนดีกว่า มาติดเลยเอ้ยไหนลองแบบซ้อมเป็นแชมป์หน่อยสิครับ เย้ ขอบคุณมากนะคะ คุณหมอคุณยอยักษ์ ไม่เป็นไรครับ หมอยินดี ตอนหมอเป็นเด็กเนี่ย ทุกครั้งที่หมอได้ของขวัญหมอจะมีความสุขมากเลยนะครับ อย่างน้อยก็ทำให้เรารู้ว่ายังมีคนที่ไม่ลืมเราครับ ค่ะ คุณหมอคะ คุณยอยักษ์ถ่ายรูปกับน้ำพุเป็นที่ระลึกหน่อยได้ไหมคะ ได้สิครับ เออ เค้กแล้วก็ห่วงด้วย ว้า โอเคแต่ใกล้ๆกันหน่อยนะนะคะ1 2 3 ฟิวพ่อลูกเหรอ หมอนี่หมอจำวันเกิดได้ทุกคนเลยเหรอ รุ่นพี่รุ่นน้อง อาจารย์คนไข้ ทุกคนจำได้หมดอะ งั้นหมอประกาศว่าเกิดวันที่เท่าไหร่ เดือนอะไร 1 ตุลาคม แล้วพี่พยาบาลข้างหน้า ถ้าเป็นวีวีก็15 มีนา ถ้าเป็นปูเป้ก็31 พฤษภา 15 มีนาแต่เขียนว่า 15 จูนในภาษาอังกฤษอะ ไม่ได้พูดไปเรื่อย หมอจำได้ทุกคนจริง แล้วเราอ่ะ เกิดวันอะไร จำ ๆ ไม่ได้ เฮ้ยจำวันเกิดกันไม่ได้แบบนี้นี่มีงอนนะเว้ยคบกันมาตั้ง1 เดือน 5 วันกับ โอ้ อีก โหที่จำวันได้เลย 12 นาที ยังจำวันเกิดกันไม่ได้อีกเหรอ จะมางงมางอนอะไรอ่ะ เรื่องแค่นี้หมอจำได้อยู่แล้ว จะแอบมาดูประวัติเราอะดิ ไม่ได้แอบดู ก็ทำกายภาพให้ ก็ต้องบันทึกประวัติคนไข้ไง เอ๊ะ อย่าเล่ดิ ยังไม่ได้เหล่เลยมากล่าวหากันเฉยอ่ะ งั้นตกลงเราเกิดวันอะไร แอบเห็นแล้วเมื่อกี้ ง่ายมาก นายยอยักษ์พเดชศึก เกิดวันที่ 6 ธันวา ราศีธนูไง ตายอย่างไวนะเรา ตาไวเลยยังไม่ได้เหล่ดูเลย เอาไปว่างานเนี้ย หมอชนะนะอย่าลืมเมกกาแฟด้วย ไอหมอ ใครเป็นสัญญาเลยว่าจะเลี้ยงกาแฟ ไอหมอ คาเฟ่ฟอร์ยินดีต้อนรับค่ะ อันนี้ สวัสดีครับพี่กอ เจ้า ล์ฟ ของร้านกาแฟที่รวยที่สุด ค่ะน้องหมอดี เขาเป็นเจ้าของโรงพยาบา วั ล นนี้ ด้ว รั ย บอะไรดีคะ ผมเอาเหมือนเดิมครับ ได้เลย แล้วนี่น้องยอยักษ์ว่าที่แชมป์โลกใช่ไหมคะเนี่ย พี่ดูมวยด้วยเหรอครับ อุ้ยพี่ส่องประจำเลยค่ะโอ้พี่อ่ะสนับสนุนนักมวยไทยทุกคนเลยตามเชียร์ตลอด โดยเฉพาะน้องยอยักษ์นะคะ ก็ว่าที่แชมป์โลกกันเนาะ สร้างคลับเยอะเหมือนกัน อยู่แล้วปะ น้องคะพี่ขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหมคะจะเอาไปลงเพจอะค่ะ ได้ครับ ได้ครับ ไม่ถ่ายรูปหมอค่ะ น้องหมอวันดีคะ
ถ่ายรูปให้พี่หน่อยค่ะ พี่อยากถ่ายกับยอยักษ์อะค่ะ ช่วยหน่อยนะ ถ่ายดีๆนะ ถ่ายสวยๆด้วย เอาแบบดูสนิทสนมนะ นับด้วย แค่2 คนใช่ไหมค ส รั อบ งคนค่ะ ได้ครับ เดี๋ยวนับนะครับ 1 2 3 อีกลูกนะครับ กันเสียค่ะ ได้นะครับ 1 2 3 สวยมากครับพี่ ขอบคุณมากเลยนะคะ ไหนเช็คหน่อย พอได้ไหมฮะ อุ้ยได้ค่ะ เค้กมาแล้วค่ะ นั่งยิ้มไรอ่ะน่ารำคาญ อะไรปานเฉยเลย แค่พี่เจ้าของร้านเขาไม่ถ่ายรูปไปลงเพจเขาเนี่ยนะ ใครบอกอ่ะ เขาเคยถ่ายไปลงต้องหลายทีแล้ว หรอ อืม โอเคเอ้ยหมอ ไหลเรามันจะไม่ลุกลามไปมากกว่านี้ใช่ปะ คิดว่าไม่นะ ยังไงก็มากายภาพบ่อยๆละกัน ได้ เราเหลือเวลาไม่มากแล้วด้วยดิใกล้จะถึงกำหนดชิงแชมป์โลกแล้วอะ แต่ตอนนี้อยู่อันดับ 5 ไม่ใช่หรอ มันไม่ได้ต้องไล่ไปทีละสเต็ปหรอ มันจะเป็นอะก็ถ้าเราพร้อมเราก็ขอท้าข้ามอันดับได้เลยอะถ้าชนะก็ครองอันดับนั้นไปเลย กะว่าไฟหน้าเนี่ย ชิงแชมป์โลกเลยว่างั้น อยู่แล้ว บ้าไปหมอ ยังไม่กล้าขนาดนั้นเว้ย น่าจะต้องอีกสักไฟต์2 ไฟต์อะทั้งไต่อันดับแล้วก็ไฟต์หาตังค์เข้าค่ายด้วยอะ เรา2 คนก็เข้าใกล้เป้าหมายแล้วเนาะ อยากได้เป็นแชมป์โลก ส่วนเราก็ได้ทุนนะ ตื่นเต้นเหมือนกันเนาะ งั้นเรา2 คนมาฉลองกันหน่อยดีกว่าไหมCheers เป็นยังบ้างครับ ชุดนอนไม่ได้นอน อุ้ย หมอวันดีกั ไม่ บ เอา แฟน ไม่เสี นี่ ยดายไม่เสียดาย น่ารักกันดีนะคะ รูปที่ไปให้ของขวัญผู้ป่วยเด็กกันนะ ใช่ค่ะ ฉลาดด้วยนะคะ เล่นใช้ engage ของคุณยอยักษ์ที่มีแฟนคลับเยอะขนาดนั้น แถมยังวางสตอรี่ดีอีก แนวคนดีทำดีกับเด็ก ยังไงก็ได้ใจคน ดีเขาคงไม่ได้คิดไปไกลขนาดนั้นหรอกพี่ว่า เหรอคะ โอ้ยอยักษ์ แล้วใส่แล้วเป็นไงเนี่ย กูว่ามันก็แปลกๆดีว่ะ อยากว่าไงอ่ะ ผมว่าถ้าหางมันยาวขึ้นกว่านี้อีกนิดเนี่ย มันจะดูสมจริงกว่านี้นะ โอเค พูดถึงความสมจริงไปแล้ว แล้วพอได้ใส่ให้คะแนนเท่าไหร่ระหว่าง1 ถึง 5 5 คือชอบสุด โอ้ยได้เกิน4 yes ได้ งั้นเดี๋ยวระหว่างรอชุดใหม่เนี่ย ก็ฝากเอาชุดเสือกับกระต่ายเนี่ย ไปลองเคลียร์หาวิธีใช้ใหม่ๆดูนะงงใช่ไหม ก็อย่าไปฟิกกับมันไง กติกาการใส่ชุดเนี่ย มันคือการทำให้เราหลุดออกจากกรอบที่มาครอบตัวเราใช่ปะก็ไปต่อดิ อันนี้ สนุกกันไปใหญ่ละ หาความสนุกของการเป็นคนอื่นในแบบของตัวเอง ติ๊ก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 โอ้ไปละฝากด้วยนะ เอ้ยหมอ หมอ เกิดวันที่เท่าไหร่เดือนอะไรนะ 1 ตุลา โปะเชะ อะไรของมึงวะ ไม่มีอะไรมึง ก็แค่เรื่องไร้สาระของคนแถวเนี้ย โอเค ทีนี้ว่าไงอะครับ นายยอยักษ์เกิด 6 ธันวาคม ราศีธนู อ๋อ หน้าบึ้งงี้แพ้แล้วพานเหรอ เฮ้ย ยักษ์
หน้าพี่มีอะไรเหรอ ทำไมเมื่อคืนไม่นอนกอดเชอ ความสัมพันธ์ทางบ้าน อะไรนะ แล้วก็ไม่หันมากอดเชอเลยจนถึงเช้า เดี๋ยว มันไม่มีอะไรเลย รูปคู่ในไอจีก็ไม่ลง อะไรอีกเนี่ย สตอรี่สักนิดก็ไม่มี ก็พี่ไม่ค่อยเล่นไอจีไง เอาไว้ลงโปรโมทคอร์สของค่ายเราเฉยๆเชอก็รู้ มีคนอื่นใช่ปะ ฮะ หรือเบื่อเชอแล้ว นั่น ใส่หน้าใส่เชออีก ไปกันใหญ่แล้วเชอ อย่าทำตัวแบบนี้ดิ คือจะบอกว่าไง เชอทำตัวเป็นเด็กว่างั้น ใช่สิใครมันจะโตเท่าพี่ล่ะ หนักแล้ววันนี้ วันนี้หนัก คือจะไม่งอใช่ปะ แล้วจะให้พี่งอเรื่องอะไรล่ะคะ พี่ยังไม่รู้เลยว่าเชองอนอะไรพี่อ่ะ นี่ไง ไม่เคยจะสนใจ จำวันเกิดไม่ได้ปะต้องเป็นวันสำคัญอะไรอย่างเนี้ยสักอย่างแน่เลยอะ เชอ พี่เยะปล่อย ไม่ปล่อย ปล่อยนี่ตัวมีแต่เหงื่อ ไม่ปล่อย อย่างอนพี่เลยนะไอตัวเปียก เออ แล้วนี่งอนพี่เรื่องอะไร ไหนบอกมาดิ ก็พูดได้ทุกเรื่องเลยเหรอ ทุกเรื่องเลยที่เชอต้องการไหนพูดมาดิ สวยมาก อิวไม่มีอะไรกับเราหลายวันแล้วอะ เรื่องแค่นี้เนี่ยนะ ไม่แค่นี้เว้ย อืม ไม่คือปกติอยู่ไม่เป็นอย่างงี้ไง สรุปว่า มีคนอื่นเนาะ แล้วเบื่อเชยยัง พูดจบยัง จบแล้วก็ได้ พี่ติดเชอไว้กี่คืน เดี๋ยวพี่ใช้หนี้ให้ ตายแล้ว มันจะร้อนแรงแค่ไหนเนี่ยใช้นี้หลายคืนเนี่ย ไป เข้าห้องกัน เตรียมโดนประเด็นศึก อยู่มีเรื่องจะเล่าให้ฟังตลกมากเรื่องนี้แหละ นี่ เกี่ยวกับว่า เสร็จแล้วก็ ไม่มีอะไรกัน หา กี่ กาง คืน เกงขายาวสวยๆแบบเนี้ยสักตัวหนึ่ง เสื้อแบบนี้ด้วยเหรอ แต่แบบนี้มันดูแบบน่ารำคาญน่าจะร้อนมากเลยอะ ก็ถ้าเกิดคุณยอยักษ์อยากเปลี่ยนลุคให้คุณแต้มรักชอบอ่ะ ก็ต้องทนหน่อยหรือเปล่าอ่ะ ก็ได้ พอมีเสื้อแขนยาวขายาวแบบนี้ใช่ป่ะ เราว่ายักษ์ก็ลองหาเสื้อแจ็คเก็ตเนี้ยบๆแบบนี้สักตัวหนึงผมมีแล้วก็ ผมลองเก็บผมให้เนียบขึ้นนิดนึง แบบเนี้ยแค่เนี้ยก็ดูหล่อสะอาดเหมือนอาบน้ำตลอดละ แล้วไงต่ออะ อ๋อ งั้นก็ลองคอมพลีทลุคด้วยนาฬิกาดีๆสักเรือนไหมอะ ตามใจหมอเลย ไหน มาให้รางวัลหน่อยสิ อะไรอีกล่ะ เปล่านะ ไปดูกันนะ
ไม่ยอมดูส่องไม่ยอมส่องตาแมวก่อนเลย ถือสิ ย่าจะไปไหนอ่ะ ก็ไปข้างในไงโอ้อะไรเขานะอันนี้ฮะสมกับเป็นหลานฉันจริงๆลกตั้งแต่เล็กจนโต ยาเปรี้ยวมากกันชอบ ทำตัวเสมอต้นเสมอปลายแบบที่ย่าสอนไงครับ พอดีวันเนี้ยทางโน้นน่ะเขามีกิจกรรมอาสาสมัครอะไรก็ไม่รู้ย่าก็เลยหนีมา ไม่เข้ากับฉันเลย เรียกว่าไม่เข้าเลยดีกว่า นั่นสิคนรู้กันก็ดีอย่างเนี้ยนี่ใส่5-6เลยเหรอ ย่า ย่า ไม่ซอนดีย่า เอาเป็นว่ามาครั้งนี้ย่าอยากไปไหนย่าบอกดีเลยดีกว่าครับ เดี๋ยวดีพาไปเอง ฉันคิดว่าคืนนี้จะค้างคืนที่นี่ใช้เวลาคุณภาพกับหลานชายฉัน ค้างคืนที่นี่เลยเหรอครับ ก็ใช่น่ะสิ ย่าหลานคู่สีไม่เช้าไม่ ไม่เลิก ดีครับย่า แต่วันหลังจะมาบอกดีก่อนสิครับ ดีจะได้เคลียร์เวลาให้ด้วยอ่ะ นี่ไงที่เราเขียนบอกย่าเอาไว้อะเราเป็นคนให้คิวย่าเองเดี๋ยวนี่ไงฮัลโหลพ่อหนุ่ม สวัสดีครับ ผมยอยักษ์นะครับ ใส่กางเกงไป อ๋อ เป็นนักมวยนี่เอง ใช่ครับ ผมเป็นนักมวยครับ ว่าที่แชมป์โลกเลยนะย่า ตอนเนี้ยอยู่อันดับที่5ของรุ่นนะครับ คนนี้นะสิ ถึงทำให้ดีสนใจดูมวยขึ้นมา เผยความลับหมด โอ้กับข้าวฝี เสีย มื ท่า อย่าเนี่ยน่าทานมากเลยนะครับ เนี่ย ฝีมือฉันที่ไหนยะฝีมือฉันสั่งสิฉันทำอะไรเป็นที่ไหน แล้วยอยักษ์อยู่ที่นี่เป็นรูเมทของดีเหรอ เปล่าครับ ดีอยู่คนเดียวอะครับ พอดียักษ์เขาแอร์ที่ห้องเสียครับย่า ก็เลยมาขอค้างคืนกับดีครับ ใช่แอร์เสียนะครับ ใบพัดนี่ระเบิดดังตุ้มเลยครับย่า ผมก็เลยมาขอนอนห้องดีเขานะครับ แต่คืนนี้ย่ามาค้างงั้น ผมกลับห้องดีกว่าครับ ไม่ต้องหรอกอยู่นี่แหละอยู่กับหลายๆคนสนุกดี ยาเปรี้ยวมากกันชอบย่ารู้แหละว่าหลานโกหก ถ้าย่าเขาเจนโลกขนาดนี้รู้อยู่แล้ว ซ่าใหญ่แล้วนะเรา เดี๋ยวนี้มีของเล่นแบบนี้ด้วย ย่า ของไอ้เก่ามันนะครับ นี่กับยักษ์ต้องไม่เป็นหนูทดลองให้มันเนี่ย มันก็เก่านี่เขาก็แปลกไม่เปลี่ยนเลยนะ ไม่เปลี่ยนอะไรย่า ดีว่าเปลี่ยนแล้วก็แปลกขึ้นทุกวันเลยต่างหาก ถึงได้คบเราได้ไงพวกกัน นี่เสียดายนะ ไม่ได้เจอกันกลับชนซะก่อน แล้วยอยักษ์นะว่าไง ย่ารู้ย่าดูออก ก็ดีนะครับ จริงจังปั่นเนี่ย ก็ย่า ไม่อะครับ ฟังอ่ะ ยักษ์เขามีแฟนอยู่แล้ว ความสัมพันธ์ของดีกับยักษ์เรียกว่าอะไรดีอะเหมือนจะมีสถานะ แต่ก็ไม่ใช่ครับ แล้วดีรู้สึกยังไงอะลูกความสัมพันธ์แบบนี้ ก็ไม่ไงนะครับย่า คืองี้ ดีกับยักษ์เราสองคนทำข้อตกลงไว้สั้นๆนะครับ แบบว่าสั้นมากๆเลยอะสั้นจนดีคิดว่า ดีน่าจะไม่รู้สึกอะไรกับมันมากมายครับ รู้สึกไปเยอะเลยละเยอะแล้วด้วย
ล้ำเส้นเลยนะ ฉันชอบอ่ะ ชอบความแบบว่าให้รู้ว่านี่คือแบบล้ำเส้นไปเลย ไม่ต้องอ่านอะไรยาก ไม่ต้องไปคิดเองเอง ให้รู้ว่าใจมันรู้สึกไปละ ยักษ์หมออ่ะออกมาทำไมอะหมอ มาดูยักษ์ไง ไม่รู้ว่านอนได้หรือเปล่าอะ สบายมาก แค่ไม่ค่อยชินนิดหน่อยอะเพราะว่าไม่มีหมอให้กอด ติดกอดหมอเฉย ก็เลยต้องกอดหมอนไปก่อน พูดไปเรื่อยอะ ยักษ์ทำอะไรอะย่าอยู่ข้างในนะ 5 นาที ขอชาร์จพลังก่อน โอ้ยน่าเอ็นดูอ่ะ เกินแฟนไปมาก เกินแฟนปลอมๆไปมากล้ำเส้นไปไกลมาก แบบนี้เหรอ ยังไงก็กอดดีกว่าบีแบร์แน่นอน หมอ หมอว่าแต้มมันจะชอบเราอย่างที่หมอบอกไหม หมอกำลังกอดแขนเคลิ้มเลย ชอบดิ ก็ต้องชอบอยู่แล้วปะ ย่านอนไม่หลับ อุ้ย ย่า เรามาหาอะไรเล่นกันสนุกดีกว่า คนแก่มักตื่นกลางดึกเป็นเรื่องปกติ เย้ย่าหมดแก้วเลย แต่ตี 4แล้วเนี่ย ได้ข่าวต้องทำงานหรือเปล่าเนี่ย ย่าครับ ครับ ผมขอถ่ายคลิปย่าไว้นะครับ ย่าเท่สุดๆเลยอะ ได้สิยาวยักษ์ แต่ว่าถ้าเกิดว่าจะโพสอะไรก็ต้องใส่ฟิลเตอร์ให้ด้วย จัดไปครับคุณวรการ แป๊บนึงนะแป๊บนะย่ามาแล้ว อุปกรณ์เพิ่มความน่ารักเล็กน้อยนะโอ้ยน่ารักอ่ะ กลับดีๆนะครับย่า ไว้ดีจะหาเวลาไปเยี่ยมนะ ว่างก็มา ถ้าไม่ว่างก็ไม่ต้องมา รู้ว่ายุ่ง รักย่าที่สุดเลยครับ ย่าก็รักมีที่สุดเหมือนกันยอยักษ์ฝากดีด้วยนะ ครับ ไปละ นี่ครับ
ไม่ห้าม บ้านผู้สูงวัยที่คุณย่าอยู่นี่ต้องแบบไฮโซมากอะ ยาหมอนี่โคตรเท่ ยักษ์วันนี้ต้องรีบกลับค่ายปะ ไม่นะ เมื่อคืนย่าเขามานอนค้างกับดีด้วยนะครับ คุณมนทการเขาแข็งแรงดี พ่อกับแม่ไม่ต้องห่วงนะ ดีคอยจัดการให้ย่าเขามาเช็คอัพตลอดแหละ ดีคิดถึงพ่อกับแม่นะครับ อะไรยักษ์ ไม่คิดจะแนะนำแฟนให้พ่อกับแม่รู้จักหน่อยเหรอ ลำเส้นไปมาก แฟนปลอมๆอะนะ เบาเดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่ก็ได้ยินหมดหรอก อย่ามากวนดิ ไม่ได้กวน เอาจริง ยอยักษ์ทำแบบนี้เขาคิดใกล้นะ พ่อครับ แม่ครับ ๆ ผมยอยักษ์แฟนของดีนนะครับ หมายถึงแฟนปลอมๆอะครับ เราจะมาสาธิตท่ากายบริหารที่ทำให้หัวใจเราแข็งแรงขึ้นกันนะคะ ขอเชิญนักแสดงพิเศษยอยักษ์คเดชศึก สวัสดีครับ งั้นเรามาเริ่มกันเลยนะคะ แอคชั่น โอเคครับ เราจะมาสาธิตท่ากายบริหารท่าแรกกันนะครับผมท่าแรกอันดับแรกเลยครับ เราจะยกขาขึ้นมานะครับ โดยการแทงเข่า เสื้อยืด มาก างเกงช้า ระนาบเดียวกับเอวของเรานะครับ พร้อมกับการแกว่งแขนฝั่งตรงข้ามไปด้วยนะครับ ผมสลับไปอย่างนี้นะครับ แล้วค่อยๆเร่งขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเร่งความเร็วไปเรื่อยๆครับแบบนี้เลยครับ คัท จะดีใจอะไรขนาดนั้นวะ อย่างเท่อะพี่อุ๊ยโอ้คะแนนจงมาจงเข้ารอบจงเข้ารอบ โอ้สายมูด้วยเหรอเราอ่ะ โอ้แน่นอน ขอบคุณที่ให้ยืมความฮอตนะพี่ คอนอะไรของแกวะเพอเจอร์ แน่ แต่อาทีนี้แกไปค่ายใช่ปะ อืม งี้เราก็ไม่มีติวกันเนาะ ใช่ เอ๊ะ แต่เดี๋ยวนี้คะแนนพี่ดีขึ้นปะ ก็นิดนึงอ่ะ มีติวพิเศษ นอกจากสรุปชี้ของแต้มแล้วเนี่ย มีใครช่วยปะ เออ ที่หมอดีเหรอ อืม อืมดีดีไว้วันหลังไปขอเคล็ดลับบ้างดีกว่า แต่นี่ได้แล้วแหละ จังเท่ มีพี่เท่มันดีอย่างนี้นี่เอง เปลี่ยนสไตล์เหรอวันนี้ อยากลองอะไรใหม่ๆดูบ้างอะแล้วเป็นไง ชอบปะล่ะ ก็ดีนะ แปลกๆดี ลุคนี้คือหล่อเลยอะ อืม แล้วค่ายที่ไปนี่ของอะไรอ่ะ ค่ายสันทนาการกับพวกสภา อีกแล้วสะพาย กลับไปโอมปะ แล้ว ทำไมเหรอ เปล่าอ่ะ คนน่าจะไปกันเยอะเลยดิ แค่พี่เลี้ยงก็30 คนแล้ว รวมน้องๆอีกเป็น100 คนเยอะแบบนี้ก็น่าสนุกดีเนาะ ไงก็ถ่ายรูปถ่ายคลิปมาอวดกันเยอะๆแล้วกันนะเว้ย ได้ดิ เดี๋ยวส่งให้รัวๆเลย จัดไปครับ อย่ารำคาญกันแล้วกัน แต่ตอนนี้เนี่ยไปหาข้าวกินก่อนได้ปะวิ่งเยอะไปหน่อยอะเมื่อกี้หิวแล้ว ได้ดิ ไปยังไงอ่ะเลี้ยงนะ หายตัวเร็วแต่ว่า
ามพี่มาทำไม เฮ้ตกใจหมด อย่าบอกนะ นี่สะกดรอยตามพี่มา เพราะยังคิดว่าพี่มีคนอื่นอีกเนี่ย ก็ไม่แน่เปล่า พี่อ่ะนัดคุยกับพวกโปรโมเตอร์ จะเตรียมไฟชกให้ยักษ์กับไอ้โจ้มัน คิดมากนะเราอ่ะ แน่นะ ใช่อะดิ จะไปด้วยกันไหมล่ะ เนี่ย แต่เห็นบ่นว่าไม่ชอบรอพี่คุยกับพวกนักมวยชายแท้ไม่ใช่เหรอ ฮะ ไม่ไปอ่ะ พี่ไปคนเดียวเหอะ เดี๋ยวเชอไปสั่งของให้ส่งที่ค่ายอ่ะ แล้วเดี๋ยวกลับแล้ว โอเค งั้นเจอกันที่บ้านนะ ใช่ไหม กลับบ้านดี ต้องฟลุกน่ารักนะ ฮัลโหลพี่ ใกล้ถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวเจอกันนะครับ แล้วตอนนี้เรื่องทุนเป็นยังไงบ้าง ก็อ่านวิจัยอัปเดตครับ แล้วก็เรียนผลการวิจัยของแผนกเรา เพื่อไปนำเสนอในงานวิจัยระดับชาติ แล้วก็นานาชาติครับ ดี แล้วเราล่ะ เหมือนกันครับอาจารย์ ผมกำลังเตรียมโครงวิจัยตัวใหม่ เกี่ยวกับการรักษาโรคมะเร็งกระดูกในเด็กอายุต่ำกว่า13 ปีครับ เรื่องวิชาการน่ะไม่ห่วงละแต่ว่าอย่าลืมเดินหน้ารณรงค์แคมเปญการสร้างความเข้าใจอันดีเกี่ยวกับเรื่องของกระดูกและข้อด้วยล่ะ ผลโหวตอ่ะ มีผลต่อทุนของพวกเธอด้วยนะ ครับอาจารย์ เห็นว่าทางนั้นเดินหน้าพบสื่อมวลชน แล้วก็ KOL เพียบ ปรับเปรียบว่าร่างกายคือรถยนต์ กระดูกก็คงเปรียบเสมือนเครื่องยนต์ที่ขับเคลื่อนรถพาเราไปที่เราต้องการ แถมได้หมอขวัญกับเจ๊น้อยโหน่งคุมเสียงเจ้าหน้าที่ในโรงพยาบาลด้วยนะคะ เดี๋ยวเตรียมลงโซเชียลนะคะพี่อู๋ จัดเลยค่ะคุณหมอ ตอนนี้เครือข่ายของพี่รอแชร์กันอยู่แล้วค่ะ ภูมิไปขนาดนั้น ถ้าเราโหวตไปเราจะชนะปะเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ นี่ใครมีสิทธิ์โหวตบ้างเหรอ ก็บุคลากรเจ้าหน้าที่คนไข้ญาติคนไข้อ่ะ งั้นก็พอมีทางละ ยังไงล่ะคะ คุณ คน ยอยัก ไข้ ษ์ ไง น้องๆจะมา หมอก็แค่ทำในสิ่งที่หมอทำอยู่เป็นปกติอะส่วนที่เหลือ เราพาเพื่อนมาช่วยเอง รออะไรอยู่วะ ก็พวกยอยักษ์ก็ดี ยังไม่มีใครมาเลยอะ พี่หมอดีครับ ครับ พี่หมอดีสู้ๆนะครับ พวกเราพร้อมกันแล้วครับ พวกเรารอเล่นกิจกรรมของพี่หมอดีอยู่นะครับ ได้เลยครับ เดี๋ยวอีกแป๊บเดียวพี่หมอเริ่มเลยนะ ได้ครับ ดูหมอกับพยาบาลว่างกันมาก พร้อมแล้วค่ะ อ๋อ ได้ครับ ไม่เคยเห็นฟิลลิ่งแบบนี้นี่มันต่ออโทด้วยอะไม่ค่อยเห็นอะ งั้นเราเริ่มกันเลยดีกว่าครับ ไปค่ะ มาสิพระเอกของเราต้องออกมาแล้วพระเอกของเราอะ สวัสดีค่ะ มา พี่ กับ หมอ แต้มรัก สวัสดีครับ มาทันเวลาพอดีเลยนะ โทษทีอะพอดีเมื่อกี้ไปรับแต้มมาเขาบอกว่าจะมาทำกิจกรรมที่โรงพยาบาลเลยขอมาด้วย กิจกรรมดีๆแบบนี้ขอแต้มร่วมด้วยนะหมอ ได้สิครับ งั้นพวกเราลุยเลยไหมฮะอ่ะสวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่โครงการ My Good Day My Choice เอาทุกคนนะครับ ก็สามารถที่จะมีวันดีๆของตัวเองได้นะครับ เดี๋ยวก่อนใครเป็นบุคลากรทางการแพทย์แฟนคลับช่องที่อธิบายทีว่ามีแบบนี้ไหมโรงพยาบาล เชื่อว่ามีแหละแต่มันแบบน่าจะทำได้แต่คุณหมอต้องขอแบบอะไรเป็นแบบขอแบบเป็นจดหมายออก บอ ไป กไม่ออกเลยนะคะว่า ใค
รจะแพ้ ใครจะชนะ นั่นมาสิ แต่คิดว่าทำได้นะเพราะแค่หมอแค่คนเดียว โอ้โหน้ำพุว่าไปถึงไหนแล้วครับ พี่ครับ โอ้ พี่หมอวันดีครับ เล่านิทานให้พวกเราฟังหน่อยได้ไหมครับ นิทานเหรอครับ ใช่ครับ อืม ได้สิ แต่ว่าพี่หมอขอมีตัวช่วยด้วยนะ ใครเหรอครับ นี่ไง ว้าวข้าคือเสือน้อยกำลังตามหากระต่ายยักษ์อยู่ มีใครเห็นกระต่ายยักษ์บ้างไหมอยู่ตรงไหนนะมีใครเห็นบ้างไหมอยู่ตรงนู้นเหรอกระต่ายยักษ์อยู่นู่นไง กระต่ายยักษ์เจ้าจะออกมาไหมกระต่ายยักษ์ไม่ยอมออกมา พวกเราต้องช่วยกันเรียกแล้วล่ะกระต่ายยักษ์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 กระต่ายออกมาแล้วเจ้ากระต่ายยักษ์กระต่ายยักษ์กระต่ายยักษ์เย้วันนี้นะครับพี่เสือน้อยกับพี่กระต่ายยักษ์จะมาเล่านิทานให้ฟัง เรื่องกระต่ายยักษ์กับเสือน้อย มา ว่าไงให้เพื่อนรัก ว่าไงพี่กระต่ายยักษ์ เด็กๆครับ เดี๋ยววันนี้พี่เสือน้อยกับพี่กระต่ายยักษ์มีนิทานจะมาเล่าให้ฟัง ไหนใครอยากฟังบ้างครับยกมือขึ้น โอ้สูงเลยโถเยอะเลย เชิญฮะ น้องๆ energy เยอะดีมากเลยนะครับทำให้ญาติกับคนไข้เนี่ยแฮปปี้กันใหญ่เลย ขอบคุณมากเลยนะ ยินดีค่ะ ยังไงพวกแต้มก็ต้องไปแจกค่ายกันเองอยู่แล้วด้วยหรือว่าซ้อมมือไปก่อนเลย พี่ยักษ์เราเอาของไปเก็บที่รถกันเถอะ ได้ มาเดี๋ยวแต้มช่วย ไม่เป็นไรแต้มเดี๋ยวพี่จัดการเองอยู่คุยกับหมอดีไปเถอะเดี๋ยวเก็บของเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวพี่มาตามนะนี่ด้วยใช่ปะ มีคนจ้องมือตลอดเวลา เห็นพี่ยักษ์เล่าว่าพี่หมอช่วยพี่ยักษ์ติวด้วย อ๋อ พอดีว่าเป็นวิชาที่เคยเรียนอ่ะ แต่คะแนนเพิ่มขึ้นด้วยนะ สุดยอด พี่หมอว่านะ เป็นเพราะชีที่แต้มทำมากกว่า แกบรายละเอียดดีสุดๆเลยนี่ เรานี่ก็อวยกันไปกันมาไม่หยุดเลยเนาะ สงสัยติดแต่แคมเปญเมื่อกี้มั้ง My good day my choice พี่ยักษ์นี่โชคดีจัง ที่มีพี่หมอเป็นเจ้าของค่ายอะ เลยเหรอ เลยค่ะ ถ้าพี่หมอไม่ดีจริงเนี่ย พี่ยักษ์จะให้สร้อยประจำตัวกับพี่หมอเหรอคะ แต้มไอ้ภูมิกำลังกลับรถมารับนะ โอเคค่ะพี่ยักษ์ งั้นได้ไปก่อนนะพี่หมอไว้เจอกันพี่ ไปนะพี่ยักษ์ See ya นะเจอกันพี่เอ้ย แล้วคุณยอยักษ์เนี่ย ไม่ไปกินเลี้ยงต่อกับน้องๆเขาเหรอครับ ไม่อะทำไมอะก็คืนนี้เรามีนัดกันแล้วนี่ นี่ อย่ามาเบี้ยวกันนะ พี่เบี้ยว จริง หมอคะ วันนี้ฉันขอบคุณมากเลยนะคะ ฉันไม่ได้เห็นเจ้าก้อยอ่ะ ยิ้มกว้างแบบนี้มาตั้งนานแล้วอ่ะ ดีจังอ่ะและนี่ขนมค่ะ เอาไว้แบ่งกันทานนะคะ โอ้ เจ้านี้อร่อยมากเลย ขอบคุณมากเลยครับ ขอบคุณนะครับ เฮ้ย ขออนุญาตนะครับ อร่อยจริงด้วยครับ ขอบคุณนะครับ ค่ะงั้นทานให้อร่อยนะคะ ขอตัวกันค่ะ
ทำแบบนี้นะคนไข้ได้ หมอกินด้วยดิอร่อยจริงขอลองดิ กินไปเถอะขนาดเขาเมาต่อหน้าคนไข้ทั้งโรงพยาบาลยังเมากันมาแล้วเลย อร่อยอ่ะยอยักษ์กล้วยใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย อุ้ย แค่นี้เอง ไม่เห็นจะใหญ่เลยเร็วๆรีบใส่มาอันแค่นี้ กล้วยเสร็จแล้วก็ตอกไข่ใช่ปะ ใช่ เอาแล้วนะ อุ้ย เอ้ย ทำอะไรของหมอเนี่ย เออ พอเลยตอกแรงไปปะเนี่ยคามือเลย ก็มันไม่ถนัดอะ ไม่เข้าใจเลยนะอารมณ์ไหนเนี่ยถึงต้องไม่อยากทำขนมด้วยเนี่ยเหนื่อยทั้งวันไม่พอใช่ไหม ก็เพราะว่ากิจกรรมวันนี้นั่นแหละทำให้คิดถึงย่า ก็เลยอยากทำขนมไปฝากย่าหน่อย อ๋อ งั้นที่ทำเนี่ยจะเอาไปฝากคุณมนทการไอดอลเราใช่ปะได้เลยครับ เดี๋ยวจะทำให้สุดฝีมือเลย ดียืนเฉยๆเลยนะ ไม่ต้องช่วยอะไรทั้งนั้นแหละเดี๋ยวทำเอง นี่ก็เวอร์ละ พร้อมแคสเป็นหลานเข ทำไม ย กว่าจะได้กินเนี่ยมันถึงยากขนาดนี้นะ มันก็ปกติวะ อยากกินของอร่อย ก็ต้องอดใจรอหน่อย แต่เราได้กินหมอไม่เห็นต้องรอเลย ยักษ์พูดอะไรไม่รู้เรื่องเลยอะทำไปเลย อยากกินของอร่อยก็แค่โทรหา Holiday Pastry ฮ่าอุ้ยอยากเข้าไปอยู่แต่อบด้วยเหรอ น่ารักอ่ะ อย่าละอย่าอย่า จะเสร็จไหมวันเนี้ย แต่บ้านเละอีกต่างหาก พี่เต๋อสุดยอดเลยนะคะวันนี้ ไม่ขนาดนั้นหรอกยังไงก็ขอบคุณขวัญมากนะที่ช่วยพี่วันเนี้ย ขวัญน่ะทีมพี่เต๋ออยู่แล้วค่ะ ยังไงก็ขอบคุณที่พามาเลี้ยงด้วยนะคะ ร้านอาหารดูดีมากเลย อาหารก็น่าทาน นี่ใครแนะนำมาคะเนี่ย อ๋อพี่ดูในรีวิวอะ อ๋อ เจมันนั่งกับวันดีไงจ๊ะ ทานกันดีกว่า ยังคิดถึงเขาอยู่นะซิ ไปกินหมดไหมเนี่ย ฟังอะไรอ่ะ ฟังบ้างดิ เพลงของน้องฟลุกล้ำเส้นนะฮะเพลงใหม่ ไง ดื่มด้วยกันเปล่าไอ้จิ๋ว คุณเขาชื่อกูดดี้ อ่าว่าไงกูดี้ ขอบคุณนะยักษ์สำหรับวันเนี้ย เราสิต้องขอบคุณหมอมากกว่า ที่ชวนเรามาทำเรื่องดีๆแบบนี้อะ ก็ อะไรหมอ ฝุ่นเข้าตาเหรอ เหมือนจะ มาดูดิ อ
อะไรของยักษ์เนี่ย จริงๆหมอเป็นคนตาหวานมากนะ รู้ปะ ไม่เคยมองตากันตรงๆเลยเหรอ ขนมน่าจะสุกแล้วอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูก่อนนะ เอาลงด้วยเว้ยคือดีก็น่ารักดีเหมือนกันนะกูดดี้อีพีนี้จบแบบเบาๆนะอ่ะวัน EP ก่อน HPV นั่นเป็นแปลงที่หมอไว้แจกน้องๆคนไข้ของหมอดิ ใช่ แล้วว่ามันน่ารักดีอ่ะเลยเอามาใช้บ้าง ดีน่ารักดีอ่ะ งั้นของเราอันซ้ายของหมออันขวา ทำไมอ่ะ ก็ต้องยอยักษ์กับวันดีสิ จะให้เป็นวันดียอยักษ์เหรอ แล้วทำไมอ่ะ จะเป็นไม่ได้เหรอ มาแปลงฟันได้แล้ว ผิดได้เปล่า ไม่ถูกแล้ว ต้องเป็นแบบนี้ เอ้ยหมอยอยักษ์มันก็มาก่อนเราแหวนอยู่แล้วปะภาษาไทยเขาก็เรียนอย่างเงี้ยเฮ้ยไม่ต้องเลยยักษ์หยุด วันเดียวยักษ์ ยอยักษ์วันดี วันเดียวเท่านั้น ยอยักษ์วันดีเท่านั้น วันเดียวยักษ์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  ยักษ์ไม่ต้องพูดเลยแล้ว ยักษ์เราสองคนลองออกไปใช้เวลาอยู่ด้วยกัน แบบที่เป็นตัวเองกันปะ พี่รักดีนะ กูว่าพี่เต๋อเขารู้ใจตัวเองแล้วแหละว่าเขาชอบแบบไหนอะ ชอบก็ชอบไปดิ กูไม่สอนเว้ย กูว่ามึงเลือกได้แล้วนะเว้ยว่าคนไหนกันแน่เป็นคนที่มึงชอบ อ่ะโอเค EP หน้าต้องเลือกกันเนาะว่าจะชอบใครกันแน่ EP นี้เบาไปหน่อยเนาะรู้สึกว่ามันจังหวะของเรื่องจะแบบไม่ค่อยมีจุดแบบพีคเท่าไหร่นะฮะใน EP นี้ไม่ค่อยเห็นแบบว่าแบบมันมีแบบปกติมันจะมีทุกๆ EP มันจะเหมือนมีจุดที่แบบเป็นจุดพีคอย่างเงี้ยอย่าง EP ก่อนก็จะเป็นจุดพีคของเรื่องของความสัมพันธ์เนาะรวมถึงเรื่องของการที่เหมือนกับว่าเขาหึงเนาะมีความเป็นจุดพีคของเรื่องของความหึงเข้ามารวมกับตอนท้ายมีเรื่อง HPV เนาะแต่ EP เนี้ยไม่มีจุดพีคแบบนั้นนะครับของเรื่องค่อนข้างจะเป็นการแบบทรงๆไปเรื่อยๆแต่เรารู้สึกว่า EP เนี่ยเขาตั้งใจเป็นจุดของการเบรกอารมณ์และพยายามจะเลี้ยงอารมณ์ก่อนที่จะไปดันขึ้นอีกทีหนึ่งใน EP ต่อไปนะเพราะฉะนั้นเขาจะเล่าเรื่องเพื่อปูความรู้สึกของตัวละครก่อนนะครับว่าตัวละครรู้สึกยังไงอะไรเงี้ยก็เลยค่อนข้างจะใช้วิธีในการเล่าแบบสโลว์ก็เลยไม่มีประเด็นที่ค่อนข้างจะเป็นประเด็นสำคัญหรือพีคๆเท่าไหร่แต่ถ้าถามว่าเรารู้สึกอะไรไหมรู้สึกว่าเป็น EP นี้สำคัญตรงที่ว่ามาทำให้เห็นว่าตัวละครอ่ะมันมีเรื่องของเซ็กส์หรือเรื่องของความรักที่มันแยกจากกันเดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องนี้กันนะครับผมจะขอเก็บไปพูดทีหลังขอมาพูดคู่รองก่อน EP เนี่ยค่อนข้างจะใส่เรื่องของคู่รองเข้ามาเยอะแบบกว่าทุกๆ EP นั่นก็คือเรื่องของเชอร์กับพี่โอเยะนะครับผมที่ใส่เข้ามาเยอะเป็นพิเศษใน EP นี้เนื่องจากว่าเราจะเห็นว่าเส้นเรื่องของเขามันเป็นความรักที่มันเหมือนเป็นแฟนกันแล้วเนาะมันดูจะไม่มีเรื่องให้เล่นเยอะอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายเขาก็เลยใส่ประเด็นของการที่ว่าถึงเป็นแฟนกันแล้วมันก็รู้สึกว่ามันมีปัญหานะในเรื่องของการที่เธอไปมีใครหรือเปล่าเธอเหมือนไม่เหมือนเดิมซึ่งไอ้ความไม่เหมือนเดิมเกิดจากการที่ไม่ได้มีเซ็กส์กันบ่อยเท่ากับที่เคยเป็นประเด็นนี้เป็นประเด็นสำคัญมากๆนะครับผมที่เรื่องยกขึ้นมาเรารู้สึกว่าเรื่องของวันดีวิทยาเนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องของความรักในวัยทำงานละหรือคุณหมอกับนักมวยแต่มันกำลังพูดถึงความเป็นเซ็กส์มีความรักกับเซ็กส์เข้าไปอยู่ในเนื้อเรื่องด้วยในหลายแง่มุมหนึ่งที่เราเห็นเนี่ยก็คือจากตัวเชอร์แล้วก็ตัวของโอเยนั่นคือ
เซ็กส์สำคัญสำหรับความรักเหมือนกันและเมื่อคุณมีเป็นประจำและเมื่อคุณไม่มีมันทำให้รู้สึกว่าความรักมันหายไปหรือจืดจางลงซึ่งมันก็เหมือนกับที่หมอเก่าพูดในตอนที่เช็คคนไข้เมื่อ EP ก่อนว่ามันเหมือนเดี๋ยวนี้ไม่มีความรู้สึกเหมือนเดิมเลยหมอเก่าเลยพยายามจะเทสด้วยการที่หาของเล่นมาเสริมรอให้คุณสวนบทบาทไปคนอื่นบ้างจะได้มีความไม่ซ้ำเดิมบ้างจะได้ทำให้เรื่องของเซ็กส์มันเป็นเรื่องสนุกมากขึ้นแล้วก็ทำให้รู้สึกว่าความรักมันกลายเป็นแบบสมบูรณ์แบบมากขึ้นในเมื่อเซ็กส์มันเป็นตัวปัญหาเราก็ต้องจัดการที่เซ็กส์ถูกไหมให้เซ็กส์มันไม่เป็นปัญหาความรักมันจะได้โอเคเพราะบางคนเอาความรักกับเซ็กส์เป็นเรื่องเดียวกันหรือผูกกันในหลายๆคู่เนาะเช่นเดียวกับเรื่องของเชอร์และโอเย่เหมือนกันเขาก็น่าจะผูกกันเหมือนกันแต่ตัวของโอเย่อะตัวนี้เขาเครียดอยู่เนาะทั้งเรื่องของค่ายมวยนะครับที่กำลังต้องแบบแข่งขันดันตัวยอยักษ์ให้กลายเป็นที่1ให้กลายเป็นแชมป์รวมถึงเงินของค่ายด้วยที่ไม่มีอยู่ในตอนนี้นะครับก็ต้องหาวิธีหลายอย่างซึ่งเรายังไม่รู้นะว่าวิธีที่โอเย่ทำเนี่ยมันใช่วิธีที่แค่จะคุยกับโปรโมเตอร์เพื่อจะเอายอยักษ์ไปแข่งจริงหรือเปล่าหรือจริงๆแล้วตัวโอเย่กำลังหางานเสริมรูปแบบอื่นซึ่งเรารู้สึกว่ามันมีความทำแม่งอยู่เนาะกลิ่นอายบางอย่างอยู่ที่มันใส่เข้ามาใน EP นี้เหมือนกับว่าฟีลลิ่งนะไม่รู้นะอันนี้เซนส์บอกนะคือถ้าน้องเขาเล่นละเอียดมันมีความรู้สึกแบบมันไม่ใช่ความแบบตรงไปตรงมาที่บอกว่าจะไปคุยโปรโมเตอร์เหมือนกับที่เขาเล่าให้เชอฟังมันมีความรู้สึกอะไรบางอย่างอยู่ที่เรื่องยังไม่ยอมเล่าแต่คนดูให้รับรู้ไปพร้อมกับตัวละครว่ามันเป็นแบบนั้นแต่รู้สึกว่ามันน่าจะมีอย่างอื่นที่มันเกินกว่านั้นไปอีกอันนี้ลองเดาเล่นๆแล้วกันอาจจะผิดก็ได้นะอาจจะเป็นไปได้ว่าโอเยไปรับงานอย่างอื่นหรือเปล่าอาจจะเป็นรับงานโฮสต์หรือเปล่าอะไรเงี้ยเพื่อจะให้รู้สึกคือเหมือนกับได้เงินมาเพื่อดูแลค่ายหรือเปล่าอะไรเงี้ยหรือรับงานอื่นหรือไปต่อยมวยเองหรือเปล่าหรือต่อยมวยเถื่อนหรือเปล่าเพื่อเอาเงินมาจุนเจือค่ายอันนี้เราไม่แน่ใจโอเคงั้นเก็บตรงนี้ไว้ก่อนทีเนี้ยกลับมาเรื่องของการที่ว่าพอคู่นี้มันคือเรื่องของการที่พอเซ็กส์มันไม่เท่าเดิมมันรู้สึกว่าความรักมันจืดจางลงอะไรเงี้ยซึ่งเป็นเรื่องจริงไหมเป็นนะครับผมอันนี้ดูดวงมาเจอหลายคู่มากเป็นแบบนี้นะฮะรวมถึงเจอกับคนที่รู้จักตัวเองด้วยนะครับผมก็มาปรึกษาเรื่องแบบนี้เหมือนกันว่าแบบแฟนเขาไม่รักเราแล้วหรือเปล่าเพราะว่าจากเดิมเนี่ยเคยมีเซ็กส์สมมติว่าอาทิตย์หนึ่งมี4วันตอนนี้มันเหมือนกับแค่อาทิตย์ละวันเองอะไรเงี้ยเหมือนความรักไม่เท่าเดิมหรือเปล่าเหมือนเขาไปมีคนอื่นหรือเปล่าอะไรเงี้ยซึ่งสุดท้ายตอนนี้2คนนี้แต่งงานกันแล้วนะครับผมเป็นสามีภรรยาจะมีลูกกันแล้วแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือคนหนึ่งอีกฝ่ายหนึ่งเขาแก่แล้วอายุเยอะขึ้นมันก็เหมือนกับแบบไม่ได้มีแรงเหมือนเดิมทำงานหนักขึ้นก็ไม่ได้มีแรงที่จะมีเซ็กส์เหมือนเดิมมันก็เลยกลายเป็นประเด็นที่แบบว่าทุกคนก็มาขำกันว่าจริงๆแล้วแฟนเธอก็แก่แล้วเธอก็ต้องอายุเยอะแล้วเขาอาจจะไม่ได้มีพลังวังชาเหมือนช่วงปีแรกๆที่มีอะไรกันก็ได้เธอก็ต้องเข้าใจในสิ่งนั้นถูกปะซึ่งมันเป็นอย่างนั้นจริงๆมันแล้วมันเป็นอย่างทำให้ตัวของแต่ละคนเขาเครียดโดยที่เขาไม่รู้ตัวนะแล้วเขาก็รู้สึกว่ามันเป็นคำถามที่เขาไม่กล้าปรึกษาใครเหมือนกันแล้วเป็นเขาไม่อยากเปิดเผยเรื่องของเขาเองอะไรเงี้ยซึ่งพอเป็นแบบนี้มันทำให้เรารู้ว่าจริงๆแล้วเรื่องแบบนี้เป็นปัญหาจริงๆอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายพอเขาเข้าใจได้ว่ามันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆตอนนี้แต่งงานกันแล้วนะกลายเป็นไม่ได้ปัญหาแบบนี้แล้วนะปัญหามันได้มีเซ็กน้อยลงแล้วกลายเป็นปัญหาว่าแฟนหนูกรนเพราะอายุมากขึ้น มันก็แบบเป็นปัญหาที่มันเปลี่ยนแปลงไปตามช่วงวัยเนาะมันรู้สึกว่าเซ็กมันสำคัญในช่วงเวลาหนึ่งแต่มันก็ต้องมีความบาลานซ์ของคน2คนมันอยู่ที่มีคนหนึ่งถ้ารักกันแล้วจะยอมปรับให้กันได้หรือเปล่าถ้าแบบว่าฉันเป็นคนชอบมีเซ็กมากอาทิตย์ละ4วันแต่แฟนเริ่มเหนื่อยแล้วไม่ไหวกับ4วันของเธอแล้วอาจจะต้องเหลือ2วันไหมหรือ1วันไหมและเธอสามารถที่จะลดลงได้หรือเปล่าเพราะสุดท้ายวันนึงเราแก่ตัวลงเราอาจจะไม่ได้เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญแล้วก็ได้เพราะฉะนั้นเราอย่ายึดเรื่องนี้เป็นช่วงเรื่องสำคัญเพราะเรื่องเซ็กส์อาจจะเป็นแค่เรื่องสำคัญในช่วงเวลาหนึ่งของชีวิตก็ได้เราว่าสิ่งนี้คือสำคัญมากกว่านะฮะอะไรที่เราคิดว่าสำคัญน่ะมันคือเป็นเรื่องสำคัญในแค่ช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งก็ได้มันอาจจะไม่ใช่เรื่องสำคัญที่เป็นสำคัญไปตลอดชีวิตก็ได้แต่ถ้าเป็นเรื่องของนิสัยสิเขาเป็นคนนิสัยไม่ดีเลยเขาเป็นคนที่พูดขวานผ่าซากเขาเป็นคนที่พูดจาปากไม่ดีด่าคนนู้นคนนี้นิสัยไม่ดีเป็นคนเล่ห์เหลี่ยมเยอะพวกนี้เป็นนิสัยที่ติดตัวแล้วมันอยู่กับเขาไปตลอดเราจะมีแฟนแบบนี้เราก็ต้องเลือกนิดนึงว่าเราจะโอเคกับคนที่มีบุคลิกแบบนี้หรือเปล่าไอ้แบบนี้แก้ลำบากต่อให้แก่ตัวลงก็ยังมีความเป็นแบบนี้อยู่นะผมแต่เรื่องของที่มันเกี่ยวกับสมรรถนะทางร่างกายเกี่ยวกับศักยภาพมันโอเคแหละมันสำคัญแต่มันอาจจะสำคัญในแค่ช่วงระยะเวลาหนึ่งก็ได้พอถึงจุดๆนึงแล้วเราไม่ไหวแล้วเราเบื่อเราต้องงานหนักแล้วเรื่องเซ็กอาจจะเป็นเรื่องสำคัญของเราอีกก็ได้นะฮะมันอาจจะสำคัญแต่มันจะปริมาณเวลาที่เราให้กับมันจะเริ่มลดน้อยลงเรื่อยๆเพราะฉะนั้นน่ะสิ่งที่จะบอกคืองั้นเราควรแยกแยะให้ออกว่าเรื่องไหนมันสำคัญเป็นช่วงระยะเวลาหนึ่งกับเรื่องไหนมันสำคัญกับเราไปตลอดชีวิต
เราว่าเราควรให้ความสำคัญกับเรื่องของความสำคัญต่อชีวิตดีกว่าส่วนเรื่องของความสำคัญที่ในช่วงระยะเวลาหนึ่งอ่ะถ้ามันไม่เหลือบากกว่าแรงแล้วเราปรับตัวได้เราโอเคได้เรายอมรับมันได้เราว่ามันอาจทำให้ความรักมันยืนยาวมากขึ้นก็ได้นะฮะอันนี้คือสิ่งที่รู้สึกว่าเราได้จากคู่ของเชอร์กับโอเยนะแล้วเราก็เห็นจากหลายคู่มาแล้วก็เสริมลงไปนะครับเพราะประเด็นของเชอร์กับโอเยคิดว่าจะเป็นปัญหาไหมเป็นแน่นอนและเด็กคิดว่ามันจะเป็นความระแวงมากขึ้นอะไรเงี้ยแต่มันจะเป็นได้มากแค่ไหนเนี่ยต้องรอดูนะครับผมว่าซีรีส์เป็นยังไงไม่ได้อ่านนิยายด้วยแต่คิดว่ามันน่าจะมีประเด็นของคู่เขาอยู่แหละไม่งั้นมันไม่ถูกใส่มาแบบนี้หรอกโอเคกลับมาที่คู่หลักของเราพูดเรื่องของคุณย่าก่อนละกันนะครับผมคุณย่ามาเนี่ยจริงคุณย่าก็รู้แหละว่าหลานชอบคนนี้แน่นอนคุณย่าดูออกเลี้ยงหลานมาเนาะโดย EP เนี้ยเขาก็เปิดเรื่องมาด้วยการที่เป็นงาน Happy Birthday วันเกิดให้เห็นถึงความสัมพันธ์ของวันเกิดงั้นสำหรับเรารู้สึกว่าตอนแรกก็งงว่าทำไมเขาต้องพูดถึงวันเกิดทำไมวันเกิดถึงสำคัญรวมถึงการยอยักษ์ถามว่าจำวันเกิดฉันได้ไหมว่าฉันเกิด6 ธันวาต้องไปแอบดูข้อมูลวันเกิดมันเป็นวันสำคัญอย่างหนึ่งที่เรื่องพยายามจะสื่อบอกว่ามันเป็นวันที่ทำให้เรารู้สึกว่าเรายังมีชีวิตอยู่นะเรายังมีคนที่รักเราอยู่นะเรายังมีความทรงจำดีๆอยู่นะสำหรับเราบางคนวันเกิดจะไม่ใช่ความทรงจำดีๆของเขาก็ได้มันอาจจะเป็นวันตายของใครสักคนหนึ่งก็ได้แต่สำหรับบางอีกหลายๆคนวันเกิดจะเป็นวันที่มีความสุขของเขาก็ได้เพราะฉะนั้นการที่คุณจดจำวันเกิดเขาได้เหมือนคุณจดจำชื่อเขาได้นะฮะบางทีมันสำคัญกว่าคนตรงหน้าเหมือนกันแต่ทีเนี้ยเราพยายามจะจับว่าทำไม EP นี้เขาถึงพูดเรื่องวันเกิดเข้ามาวันเกิดมันคือวันดีๆมันก็คือชื่อของคุณหมอนั่นเอง Good Day นะครับผมแล้วเขาก็มีประเด็นคือ Good Day Good Choice นะครับผมก็คือการที่คุณสร้างวันดีๆให้กับคนที่คุณรู้สึกว่าเขาต้องการวันดีๆเหล่านั้นอาจจะเป็นเด็กๆที่อยู่ในโรงพยาบาลที่เขาไม่ได้มีโอกาสไปใช้ชีวิตอยู่ในรั้วของโรงเรียนเหมือนกับเพื่อนๆแต่เขาต้องมาใช้ชีวิตอยู่ในโรงพยาบาลจะเป็นเด็กผู้ป่วยหนักอะไรอย่างเงี้ยคุณแม่ที่ต้องดูแลลูกที่ต้องแบ่งเวลามาจากการทำงานที่เหนื่อยล้าเพื่อมาดูแลลูกที่กำลังป่วยหนักอยู่ในโรงพยาบาลทุกๆคนมีช่วงเวลาที่ทุกข์หมดนะฮะจนทุกคนต้องการแค่วันพิเศษวันหนึ่งหรือวันดีๆวันหนึ่งแล้วว่าคอนเซ็ปต์นี้มันค่อนข้างจะดีตรงที่ว่ามันไม่ได้บอกชัดๆนะเสียดายที่เรื่องไม่ได้บอกแบบนั้นว่าวันเกิดสำคัญตรงไหนแต่เรื่องอาจจะบอกทีหลังก็ได้นะว่าสำคัญแบบไหนแต่เรื่องค่อนข้างจะทิ้งปมตรงนี้เอาไว้แต่เรารู้สึกว่าสิ่งที่เราเชื่อมได้คือวันเกิดมันคือ Good Day วันหนึ่งแหละของชีวิตเราอย่างน้อยถ้าเราไม่มีวันดีๆเลยขอให้วันเกิดเป็นวันดีๆของคุณละกันเราว่าอันเนี้ยสิ่งที่เรื่องพยายามจะสื่อว่ามันเชื่อมกับ Good Day ที่ EP นี้เขาจะบอกว่าคนเราขอแค่มีวันดีๆมันก็พอแล้วแต่พอ Good Day ตอนนั้นมันไม่ได้ impact ขนาดนั้นเราผิดหวังตรงนี้นิดนึงเรารู้สึกว่าจริงๆแล้วประเด็นของเรื่อง Good Day หรือเรื่องวันเกิดมันน่าจะทำให้ impact ขยี้ได้ใน EP นี้แต่เขาไม่ได้ขยี้อะไรเพิ่มนะแล้วเขาก็ปล่อยผ่านลงไปเหมือนกับเป็นแค่ background ของเรื่องราวถ้ามันถูกเอามาขยี้เพิ่มรู้สึกว่า EP น่าจะแบบทรงพลังมากๆแล้วก็อาจจะถูกแชร์ต่อเหมือนตอน HPV ใน EP ก่อนเนาะว่าวันเกิดมันสำคัญยังไงกับตัวของวันดีแล้ววันเกิดมันแค่วันดีๆจริงหรอแล้ววันเกิดมันสำคัญกับคนอื่นยังไงแล้วทำไมวันเกิดมันถึงเป็นวันดีๆแล้ววันดีๆมันสำคัญต่อชีวิตคนเรายังไงถ้ามันถูกขยี้อะไรแบบเนี้ยลงไปในแบ็กกราวด์ของตัวละครหรือประเด็นที่ตัวละครต้องการสื่อสารนะไม่ใช่แค่เรื่องของการแข่งขันโปรโมทเพื่อจะหาคะแนนนะเราว่ามันจะมีน้ำหนักแล้วจะมี potential มากกว่าการแค่ตอนนี้รู้สึกว่าเป็นแค่การทำเพื่อแข่งขันนะโดยที่มันสูญเสียนัยยะสำคัญที่มันจะส่งพลังให้กับตัวละครลงไปจริงๆอาจจะเป็นเขาอาจจะคิดไว้แล้วก็ได้มันจะถูกส่งใน EP ต่อๆไปแต่รู้สึกว่าถ้ามันขยี้ใน EP นี้เลยมันจะดีกว่านี้อันนี้คือสิ่งที่รู้สึกว่าอยากให้มันแบบนิดนึงเลยอะรู้สึกว่ามันคือลอยไปนิดนึงกับเรื่องของวันดีๆตรงเนี้ยโอเคทีนี้กลับมาที่ประเด็นของย่าไปแล้วนะครับพูดถึงเรื่องวันดีๆไปแล้วมาประเด็นของความรักของสองคนก็คือตัวของหมอวันดีแล้วก็ตัวของยอยักษ์ความรักจริงๆเราว่ามันล้ำเส้นไปไกลแล้ว EP นี้มันเขียนให้ชัดเลยว่าทำเป็นเหมือนกับว่าขึ้นมาเป็นกราฟิกว่าล้ำเส้นแล้วก็เดินออกมาทำให้คนดูไม่ต้องคิดอะไรเยอะไม่ต้องเดาว่าตอนนี้ตัวละครกำลังล้ำเส้นแล้วนะตัวละครกำลังก้าวสู่อีกจุดหนึ่งแล้วที่มันล้ำเส้นของความเป็น fake boyfriend หรือการเป็นแฟนปลอมๆการที่อยู่ดียอยักษ์พยายามจะบอกกับหลุมศพพ่อแม่ของวันดีว่าผมเป็นแฟนนะครับพอวันดีบอกเป็นแฟนปลอมๆยอยักษ์ก็จะมีทำหน้าแบบอะไรไม่ยอมบอกออกไปคือเราว่ายอยักษ์เองก็ไม่รู้ตัวแล้วนะว่าสิ่งที่ตัวเองกำลังทำอยู่ตอนนี้มันล้ำเส้นมันเหมือนกับมีสติเวลาเขามีสติจะคิดว่าฉันต้องชอบน้องแต้มรักฉันชอบแต้มรักฉันอยากทำทุกอย่างให้แต้มรักอยากจะปรึกษาหมอว่าแต้มรักจะชอบแบบที่เราทำให้กับหมอไหมแต่ที่ทำให้กับหมออยู่มันทำด้วยความเต็มใจทำด้วยสัญชาตญาณทำด้วยความรู้สึกโดยที่เขาไม่ได้มานั่งคิดไงแสดงว่าเวลาความรักอะครับเหตุผลมันจะมาทีหลังเสมอ
เหตุผลมันจะตามมาก็ต่อเมื่อแบบตกลงคนนี้เขาหลอกเราหรือเปล่าสภาพแวดล้อมเขาดีหรือเปล่าชีวิตการเป็นอยู่เขาดีหรือเปล่าการคบกับเขาต่อไปมันจะดีหรือเปล่ามันจะเป็นเหตุผลที่ตามมาแต่เราจะรักใครสักคนหนึ่งครับมันจะมาจาก feeling ก่อนมันจะมาจากความรู้สึกก่อนรู้สึกดีกับคนนี้รู้สึกว่าคนนี้ปลอดภัยรู้สึกว่าเขาทำให้เราเติมเต็มอะไรบางอย่างเพราะฉะนั้นน่ะสิ่งที่ยอยักษ์กำลังเผชิญคือเขาได้ถูกเติมเต็มในมุมของความรักหรือเขาได้มีความรู้สึกกับความรักกับคนอย่างวันดีไปแล้วแต่เหตุผลบอกให้เขารู้สึกว่าเขาชอบแต้มรักมานานแล้วอ่ะเขารู้สึกอยากจะจีบแต้มรักก่อนอ่ะเขาอยากจะสำเร็จกับแต้มรักก่อนว่าตกลงเขาจะได้เป็นแฟนกันไหมอยากจะลองจีบดูสักทีนึงมันเหมือนเขายังไม่ได้ลองอ่ะเขาเลยไม่รู้ว่ามันจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จนั้นใจมันก็เลยปักเชื่ออยู่แบบนั้นว่าต้องเป็นคนนี้คนที่เขาจะชอบได้อะไรเงี้ยโดยแท้ที่จริงแล้วความรู้สึกของเขามันไหลไปกับวันดีเยอะมากๆแล้วใครที่วันดีไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับวันดีนี่เกินเส้นไปนานแล้ววันดีก็รู้สึกต่อยอยักษ์มากๆด้วยเมื่อเราจะเห็นว่าพอถึงฉากที่เป็นโมเมนต์สำคัญที่เขาจะคุยกันจริงจังอย่างเช่นฉากตอนท้ายที่จิบแก้วไวน์มาแล้วบอกว่าวันนี้มันเป็นวันที่มีความสุขจังเลยนะหรือตอนที่ยอยักษ์หยิบแก้วไวน์ขึ้นมาแล้วมีกูดดี้อยู่แล้วก็ถ่ายรูปสิ่งเหล่านี้มันคือสิ่งที่เราจะเห็นว่าเขามีความเขินมีความรู้สึกว่าไม่กล้ามีความรู้สึกอยากจะเบรกช่วงอารมณ์เพราะเขารู้สึกว่าถ้าทำลงไปอันนี้ไม่ใช่แค่แฟนปลอมๆแล้วไม่ใช่แค่เฟรนด์ไม่ได้ฟิตแล้วแต่มันคือความรักแล้วเขาเลยพยายามจะเบรกและพยายามจะสร้างเส้นกั้นตรงนั้นอยู่ให้ใจมันอยากจะทำมากๆแล้วดูดิยอมให้เขากอดแล้วก็มีความสุขมากๆแต่อีกคนนึงก็บอกว่ามาผมอยากกอดคุณหน่อยขอชาร์จแบต5 นาทีใจพูดแบบความรู้สึกมันเป็นแบบนั้นนะแต่ก็ใจก็คิดเหตุผลว่าถ้าทำแบบนี้กับตัวของแต้มรักแล้วจะดีหรือเปล่ามันก็เลยย้อนแย้งกันในตัวความรู้สึกของทั้ง2ตัวละครนะคนนึงพยายามจะวิ่งหนีอีกคนนึงพยายามจะคิดว่าฉันชอบอีกคนนึงอยู่มันก็เลยตีไปตีมาแต่ทำให้เห็นว่าอะไรทำให้เห็นว่าเรื่องนี้พยายามจะชี้ว่าความรักกับเรื่องเซ็กส์มันแยกจากกันพอเป็นเรื่องเซ็กส์พอเป็นเรื่องความสนุกสนานพอเป็นเรื่องเพศสัมพันธ์ตัวของยอยักษ์กับตัววันดีไม่ปฏิเสธเลยและเร็วมากคือมีเซ็กกันหลายครั้งมากแล้วนะครับผมแล้วก็แบบว่าโอ้โหมีกันเป็นเรื่องสนุกสนานมากลองทั้งใส่ชุดหมีชุดกระต่ายชุดเสือเรียบร้อยหมดแต่พอเป็นเรื่องจริงจังความรู้สึกมันเป็นความรู้สึกจริงๆความรู้สึกที่เราต้องก้าวข้ามผ่านเส้นอะไรบางอย่างความรู้สึกของการที่จะชอบคนตัวนั้นจริงๆมันจะเขินมันจะมีบางอย่างที่รู้สึกว่ามันทำไม่ได้มันจะจูบก็จูบไม่ได้มันมีความขัดกันอยู่เห็นไหมว่าคนเรามีความซับซ้อนนะฮะอะไรที่รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องเล่นๆเรื่องสนุกเราสามารถทำได้เลยทำได้ทันทีแต่พอเรื่องเป็นความรักอ่ะเราจะมองคนตัวหน้าเปลี่ยนไปทันทีเราจะมองคนตัวหน้าไม่เหมือนเดิมเราจะมองรู้สึกว่าความรู้สึกแบบนี้ไม่ใช่ความรู้สึกที่ฉันจะจัดการได้เหมือนกับที่ฉันจัดการกับเรื่องเซ็กส์ได้นั้นซีรีส์พยายามจะบอกว่ามันแยกจากกันเมื่อมันแยกจากกันระหว่างเซ็กส์กับความรักถามว่ามีคนที่เอามาปนกันไหมมีเพราะทั้ง2เรื่องมันก็เป็นเรื่องที่มันเกี่ยวข้องกันอยู่แล้วในทางใดทางหนึ่งเนาะแต่ถามว่ามันแยกจากกันได้ในสำหรับบางคนมันก็แยกจากกันได้แต่ถ้าคนส่วนใหญ่เอามาปนกันมันก็คือความรักอะครับเพราะแพชชั่นกับความผูกติดผูกพันมันต้องเป็นสิ่งคู่กันเพราะฉะนั้นน่ะการที่คุณมีเซ็กส์เพื่อความสนุกคุณมีได้นั่นหมายความว่าคุณมีเฟรนด์เบเนฟิตกับใครก็ได้คุณจะมีวันไนท์สแตนด์กับใครก็ได้ถ้าคุณรู้สึกว่าสิ่งนี้ไม่ใช่ความผูกพันแต่ถ้าคุณมีความรู้สึกที่เป็นความผูกพันเข้าไปเติมเมื่อไหร่แหละอันนั้นมันกลายเป็นความรักทันทีนะฮะและสิ่งเนี้ยมันกลายเป็นว่าเขาเริ่มด้วยเซ็กส์ที่มีความผูกพันแต่ตอนนี้ความผูกพันมันได้ถูกหยอดเข้ามาทีละนิดทีละนิดแล้วมันกลายเป็นมองว่าเซ็กส์ที่มันเคยมีผ่านมามันกำลังจะแยกว่าตรงนี้เป็นเรื่องสนุกหรือมันเป็นเรื่องความรักกันแน่มันกำลังแยกไม่ได้มันเลยช่วงของการสับสนอยู่งั้นถ้าวันนี้กระโดดเข้าว่าฉันจะมีเซ็กส์กัน2 คนฉันว่าทำได้เลยเหมือนเดิมนะแต่พอเริ่มคิดไปแล้วว่าฉันชอบเขาว่ะการมีเซ็กส์มันจะไม่เหมือนเดิมแล้วมันจะรู้สึกว่าจะไม่ได้แล้วฉันรู้สึกว่าถ้าทำต่อไปเดี๋ยวฉันจะรู้สึกรักเขามากกว่านี้เนี่ยแหละคือการแยกของ3เหลี่ยมความรัก1ใน2มุมนะมุมที่เป็นแพชชั่นกับมุมที่เป็นความผูกพันหรือการตัวติดกันเพราะฉะนั้นพอมันไปด้วยกันเนี่ยมันรวมกับอีกอันนึงคือแบบความใกล้ชิดความอะไรแบบเนี้ยพอ3มุมมันรวมกันครบมันคือ3เหลี่ยมความรักที่ครบถ้วนมันถึงเกิดเป็นความรักนะฮะมันต้องมีแพชชั่นมันต้องมีความผูกพันมันต้องมีระยะทางมาเกี่ยวข้องเพราะฉะนั้นตอนเนี้ยมันครบมากๆ EP หน้าเขาถึงจะชวนกันไปเหมือนกับแบบทำกิจกรรมด้วยกันแล้วยิ่งได้เรียนรู้ด้วยกันนะความผูกพันมันยิ่งเกิดขึ้นมันจะไม่ใช่แค่เรื่องเซ็กส์แล้วมันจะไม่ใช่ความแพชชั่นอย่างเดียวแล้วมันเหมือนเราชวนเด็กไปบาร์โฮสเด็กโฮสไปเที่ยวกับเราที่ต่างจังหวัดอย่างเงี้ยถ้าเรามองว่าการไปเที่ยวโฮสครั้งนี้เป็นเรื่องของความสนุกเป็นเรื่องของแบบวันไนท์สแตนด์ที่ชวนเขาแค่แบบมาเที่ยวด้วยมาเป็นเพื่อนเล่นแล้วก็มีเซ็กส์กันหรือมีอะไรกันหรือแค่มาดูแลเราอะไรเงี้ยถ้าเรามองแค่นั้นได้อะมันก็จะแยกได้ว่านี่คือความสนุกที่เป็นแค่ความหลงไหล
แต่ถ้ารู้สึกว่าเราเป็นห่วงเป็นใยเขาแล้วรู้สึกว่าเราชอบเราเสพติดอะไรบางอย่างเรารู้สึกว่าอยู่กับเขาแล้วแฮปปี้จังเลยอยู่กับเขาแล้วอบอุ่นจังเลยมันเกิดความผูกพันขึ้นมาไม่รู้ตัวแล้วมันกลายเป็นความรักขึ้นมามันจะลำบากเพราะเราจะรู้สึกรักคนตรงหน้าซึ่งเขาไม่ได้พร้อมจะรักเรานะเขาแค่มาบริการเราอะไรแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นมันยากมากเลยในการทำอะไรแบบนี้ที่จะแยกได้ว่าสิ่งไหนคือจริงสิ่งไหนคือเท็จสิ่งไหนคือความรู้สึกสิ่งไหนคือสิ่งที่เป็นแบบความสนุกเนี่ยเราถึงบอกว่ามันยากแต่ถ้าใครบางคนถามว่ามีคนแยกได้ไหมมันมีคนแยกได้โดยเฉพาะคนที่เป็นเซ็กเวิร์กเกอร์หรือคนที่ทำงานแบบเนี้ยเขาแยกได้อยู่แล้วนะครับผมเพราะเขารู้สึกว่าเขาทำมาเวลาเราทำอะไรเป็นร้อยเป็นพันคนเราชินแล้วอะเรารู้สึกว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่มันเป็นเรื่องปกติในงานของเขาแต่กับคนเราที่เราไม่ได้ชินกับเรื่องแบบนี้แล้วเราไปอยู่ในสนามแบบนั้นเราอยู่ในความรู้สึกแบบนี้มันอาจจะกลายว่าเรากลายเป็นความรักไปก็ได้นะฮะงั้นเรารู้สึกว่าจริงๆมันไม่ต่างกับความรู้สึกของการเป็นแฟนคลับนะพอเรารู้สึกว่าผูกพันกับใครสักคนหนึ่งรู้สึกว่าเรามีแพชชั่นที่อยากจะเจอเขาบ่อยๆเราคิดถึงเขาบ่อยๆเราอยากจะเห็นหน้าน้องบ่อยๆอย่างเงี้ยมันก็เป็นแพชชั่นที่มันเกิดขึ้นมาในรูปแบบของความรักรูปแบบหนึ่งเหมือนกันแล้วก็อยากจะเจอเขาเหมือนเสพติดรูปแบบหนึ่งเพราะมันก็ถอนยากเหมือนกันเวลาเราหลงใครสักคนหนึ่งแล้วเราติดใครสักคนหนึ่งแล้วเราจะออกจากตรงนั้นยากแต่ถามว่าศิลปินออกจากเราง่ายไหมออกจากเราง่ายกว่าเพราะศิลปินเขารู้สึกว่าเขามีความรักรายล้อมเขาเต็มไปหมดเลยเขารักทุกคนนะแต่เขาแค่ไม่รู้จักความรักนั้นแบบผูกพันมันเป็นความรู้สึกของความรักที่เข้ามาเป็นมุมความรักที่เข้าหาเขาเฉยๆแต่เรากลับมีความผูกพันเกิดกับบุคคลคนนั้นแล้วเราเลยเอาเตะออกมายากแล้วว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่มันพยายามจะแยกว่านี่แหละเซ็กส์นี่แหละความรักสำคัญไหมสำคัญทั้งคู่แยกกันได้ไหมแยกกันได้แต่คนที่มาติดกันได้ก็ติดกันได้แล้วว่า EP นี้พยายามจะเล่าแบบนั้นแล้วสิ่งที่ตอนนี้มันเกิดขึ้นคือวันดีเริ่มแยกไม่ได้แล้วยอยักษ์ก็เริ่มแยกไม่ได้แล้วและดู EP หน้าสิถ้าหมอเต๋อมาสารภาพว่าชอบวันดีแล้วหมอเต๋อชอบจริงๆอ่ะวันดีจะรู้สึกยังไงในเมื่อตัวเองมีโอกาสกลับไปคบกับแฟนเก่าแล้วนะแต่ใจมันไปอยู่กับยอยักษ์แล้วเพราะเขาไม่รักหมอเต๋อก็รักแต่มันกลายเป็นรักที่มันถูกทำให้ผิดหวังไปแล้วอ่ะมันเป็นความรักที่รู้สึกว่ากลัวแล้วอ่ะกลัวว่าจะกลับไปคบคนนี้ได้อีกไหมขณะที่อีกคนนึงที่เป็นความรักที่มันสดใสมากๆเลยความรักที่ไม่มีความกลัวอะไรเลยความรักที่เหมือนกับเรื่องบนเตียงฉันก็ผ่านมาแล้วอ่ะคือมันขาดแค่เรื่องความรักว่าจะรักกันหรือเปล่ามันเหมือนสอบผ่านแล้วอ่ะภาคปฏิบัติผ่านแล้วอ่ะรอแค่ภาคทฤษฎีอ่ะติ๊กที่ถูกพอแค่นั้นเองอ่ะเพราะฉะนั้นมันก็ยากเหมือนกันที่ตัววันที่ตัดสินใจจะเลือกยอยักษ์หรือตัวของหมอเต๋อทีเนี้ยสิ่งที่จะเลือกไม่เลือกมันคืออะไรมันเลือกแล้วว่าคนตรงหน้าชอบเราเพราะอะไรถ้าจะชอบคนตรงหน้าแล้วเราต้องยอมเสียทุนสำคัญกับเราไหมถ้าทุนสำคัญกับเราอาจจะรู้สึกว่าตอนนี้เป็นคู่แข่งกับเราอยู่เราไม่อยากรักกับคนที่เป็นคู่แข่งก็อาจจะยังไม่เลือกหมอเต๋อในเวลานี้ขณะเดียวกันยอยักษ์กำลังจีบแต้มรักอยู่ถ้ายอยักษ์รักแต้มรักจริงไม่รักเขาเลยเขาก็อาจจะไม่เลือกใครเลยก็ได้ในเวลานี้แต่ถ้ามันต้องเลือกจริงๆมันคงต้องเลือกจากหลักความเป็นเหตุเป็นผลว่าใครจะอยู่กับเราได้มากกว่าทีนี้แหละมันคือสิ่งที่จะไม่เห็นว่าถ้าสุดท้ายแล้วยอยักษ์ไปจีบแต้มรักแล้วรู้สึกไม่ใช่แล้วสุดท้ายกลับมาหาวันดีวันดีอาจจะเลือกยอยักษ์ได้ไม่ยากเลยโอเคก็ประมาณนี้กับ EP นี้นะครับผมวันดีวิทยา EP ที่5นะครับผมก็เดี๋ยวรอชมกับ EP ที่6ว่า EP 6นั้นเป็นจุดเปลี่ยนแปลงตัวละครและ turning point สำคัญแล้วเราจะได้เห็นแล้วแหละว่าตัวละครรู้สึกยังไงกันแน่อาจจะบอกความรู้สึกกันแล้วใน EP นั้นนะฮะเรารู้สึกว่าคราวนี้มันจะเข้าสู่โหมดของความโรแมนติกของความหวานก่อนจะเข้าสู่ของการแข่งcompetition ไม่ว่าจะเป็นชิงแชมป์โลกหรือจะเป็นการไปเอาทุนนั้นจะมาหลังจากนั้นโอเคก็ประมาณนี้ขอบคุณอีกครั้งฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามได้เสียงทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook วันนี้พี่แอมไปก่อนนะครับบ๊ายบาย